อนนี้นะคะก็กำลังก่อไฟเพื่อให้เป็นฐานแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาทำอาหารเย็นกินกันนะคะอันนี้ก็เป็นหน้าบ้านของเรานะคะอันนี้ก็เป็นระเบียงหน้าบ้านนะคะมองไปเนี่ยสวยงามมากๆนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นบ้านของเรานะคะวันนี้นะคะสุกี้หม้อไฟนะคะแม่แอนออกแม่พัชชานะคะแม่แอนกับแม่ใจค่ะนี่นะคะสุดยอดมากนะคะแล้วเราก็มีสิค่ะสุดเป็นเลยอันนี้ก็ย่างนะคะอันนี้เป็นน้ำซุปผักลูกชิ้นตัวแต่อันนี้เป็นมือย่างหมูอาชีพมากเลยเขาตกงานขายหมูย่างหมูย่างกับหมูย่างที่บรรยากาศดีมากเลยค่ะบ้านเรานะคะบ้านของเราอันนี้นะคะ